สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าวันนี้ป้านุก็จะมารีวิวผักแพลวนะคะทุกคนป้านุจะปลูกผักแพลวเอาผักแพลวลงดินนะคะแล้วก็จะมารีวิวผักเสี้ยนดองนะคะทุกคนเนี่ยป้านุได้เอาใส่ในกระปุกไว้ได้สี่กระปุกนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวถ้าเขาอยู่ได้ถึง 3-4 คืนแล้วเดี๋ยวป้านุก็จะเอามากินว่าจะอร่อยไหมคะทุกคนเดี๋ยวป้านุก็อีกไม่กี่วันก็จะได้กินแล้วนะคะทุกคนจ๋าตอนแรกนะป้านุก็เอามาคั้นน้ำเกลือนะคะทุกคนเนี่ยเอามาคั้นน้ำเกลือแล้วก็ใส่ชูรสรสดีนะคะทุกคนนิดหน่อยเนาะน้ำตาลแล้วก็เอามาคั้นนะคะทุกคนแล้วก็เขาเรียกก็ข้าวเหนียวนะคะทุกคนป้านุก็เอามาคล้าวรวมกันนะคะผลลัพธ์ออกมาไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวก็คอยดูนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวป้าก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกนะคะทุกคนว่าผักเสี้ยนของป้าจะโอเคไงนะคะทุกคนจ๋าคอยชมกันต่อไปเนาะเดี๋ยวป้าจะทำคลิปใหม่ให้ดูอีกนะคะทุกคนคอยชมนะคะทุกคนจ๋าอีกไม่นานเนาะเดี๋ยวป้านุชจะปลูกต้นแพลวต่อนะคะทุกคนจ้าป้านุชก็ได้เตรียมดินไว้แล้วนะคะทุกคนจะเอาต้นแพลวมาจากบ้านเพื่อนนะคะเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาต้นแพลวปลูกลงดินนะคะทุกคนจ้าเดี๋ยวป้าจะทำคลิปให้ดูนะคะจะเอาไปวางข้างหน้าต่างเนาะจะได้สวยงามนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชก็จะรีวิวผักเสี้ยนดองก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปปลูกผักแพลวเลยนะคะทุกคนจ๋าดูกันเลยนะคะทุกคนจ๋านี่นะคะทุกคนป้านุชได้เตรียมดินแล้วนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวก็จะลงมือปลูกกันเลยนะคะผักแพลวมาจากบ้านเพื่อนดูนะคะทุกคนจะพามาดูนะคะหน้าก็ยาวป้านุชเอามาได้ไม่กี่วันเองนะคะทุกคนดูนะคะจะให้ดูนะคะทุกคนทำไมเขาลากยาวอย่างนี้ป้านุชก็ไม่เข้าใจนะคะงงมากนะคะทุกคนจ๋า งงนะคะทุกคนดูลากเต็มเลยนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวป้านุชจะเอาลงดินนะคะทุกคนเนี่ยเตรียมดินมาแค่นี้แหละเดี๋ยวป้านุชก็อาจจะปลูกแล้วก็จะเอาปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านุชก็จะไปไว้ที่ข้างหน้าต่างนะคะทุกคนเอาไปไว้ที่หน้าต่างเนาะเดี๋ยวป้านุชจะปลูกก่อนเดี๋ยวป้าก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกนะคะทุกคนจ๋าไปดูนะคะเดี๋ยวป้านุชจะรีวิวให้ดูเนานี่นะคะเพื่อนๆป้านุชก็ได้เอาลงดินแล้วนะคะนี่ป้านุชก็ทำแบบสวยงามเลยเนาะเอามาไว้ข้างหน้าต่างนะคะทุกคนทำได้สองกระถางนะคะทุกคนจ๋าไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะคะทุกคนถ้าเกิดเขาตายเนาะเดี๋ยวป้าก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะคะทุกคนจ๋าถ้ายังอยู่หรือว่างามป้านุชก็จะรีวิวให้ดูเนาะตรงนี้ก็อีกกระถางนะคะทุกคน
าเกิดยังไงเดี๋ยวป้าก็จะมารีวิวให้ดูนะคะเพื่อนๆยังไงป้านุก็ขอฝากกดติดตามกดSubscribeกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบาย